สวัสดีตอนเช้าสวัสดีค่ะยังไงวันนี้พลังงานรีชาร์จหรือยังกลับมาหรือยังแต่ยังมืออยู่ทุกคนวันนี้ 11 โมงเช้าละเสื้อเหลืองเต็มลอนดอนเลยบริเซียนดอร์ทมุนด์แล้วแบบนั่งกินเบียร์กันแล้วข้างๆห้องแบบเราเมื่อกี้เห็นปะคนเยอรมันนี่แบบ2 ทุ่มนะแต่ว่าพร้อมแล้วคนเยอรมันนี่แบบบีอิงเยอรมันจริงๆคือแบบกินเบียร์กันตั้งแต่เช้าอะบอลเตะ2 ทุ่มมันไม่เมาหมดพลังกันไปก่อนแล้วคือแบบตื่นมาร้องรำทำเพลงตั้งแต่เช้าอะเดี๋ยวจะไปวันนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์อะไร Natural Museum พิพิธภัณฑ์ที่ใช้ถ่ายอะไรนะเรื่อง Night Museum อ่ะหรอที่เขาตอนมาอังกฤษอะหรอใช่จริงเหรอมันใหญ่มากเลยนะในหนังมากอยากไปเลยอะคือที่ตอนกลางคืนแล้วแบบทุกอย่างในพิพิธภัณฑ์จะขยับได้อะเราจะไปพิพิธภัณฑ์นี้กันแต่ยังไม่เห็นแฟนเรือมาดริดนะทุกคนเห็นแหละแต่เห็นแบบไม่เยอะแต่ถ้าเสื้อเหลืองคนเยอรมันนี่เดินเกลื่อนลอนดอนละรถบุญมาเยือนเหมือน MV ปะใน MV บ้างไปข้างในมันได้ปะนี่สีขาวเนี่ยสวยเขามองให้เป็ดข้ามถนนด้วยไม่หนาวอ่ะจ๊ะพี่แพนอะไรคัดลักประเทศนี้ร้านมาม่าก็คือแบบเราแกะมาม่าเราก็แบบใส่น้ำร้อนกินที่ตรงนี้เลยอย่างเงี้ยหรอใช่ดีอ่ะเอาอะไรคะแบบนี้ก็มีนะเราเขาจะเอาถ้วยมาจากไหนอะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่ดูให้เธออันนี้ลำยันคืออะไรอ่ะน้ำยอนก็คืออันนี้แหละมาม่าภาษาเกาหลีเราคิดว่าพี่จะชอบอันไหนมากกว่ากันฉันน่าชอบอันนี้มากกว่าโอเคตื่นเต้นตอนนี้น้องทำอะไรไม่เป็นแล้วตอนนี้ Where can I get a cup for topping? Yes, that's me. Okay. So once you've decided, you tell me what you want. So I can fill as much as I like? Yes, you can fill it up once, as much as you want. Okay. Except for the egg and cheese. Okay. Thank you. What egg then? Oh, egg as well? Yeah. Egg is important. For us Asians, ramen without an egg is bread without butter for white people. What you do, you unpack everything, put your toppings in. Egg goes later, but you know that you're Asian. Okay. Egg about when it's 1 minute 30 left, and keep stirring it once the egg is in. So what you do is once everything is in, go to the machine, scan this, bottom right, and just press start cooking. Water comes automatic. Okay. สั่งอะไรเป็นบ้างเนื้ออะไร Also 1 cup for her? Yes, thank you. Oh. Egg as well or no egg? Oh, eggs me. Okay. Fine. You seem disappointed Yeah, I am. You're not Asian. No egg and ramen. You also need to try the fried chicken, yeah? Thank you guys, have a lovely weekend. Fried chicken. อุ้ยน้องชอบฟิชเค้กกับไรซ์เค้ก เขาบอกว่าเอาสุกให้ไหนก็ได้นะโอเควางแล้วก็กดสตาร์ทค่ะ เย้เพราะเดี๋ยวก็คนเมื่อมันจะร้อนน้องก็คนเนี่ยวัน3 นาทีส่วนพี่นั้น
อิเดซากิมาดูข้างในกันนะ เพื่อนคือสั่งไก่เลย ได้อ่ะเขามีให้ลองจาวรสไหนอย อันนี้อูเชีย อันนี้ซอยกาลิก ให้น้องชิมหมดเลยเหรอ ชีส กลับแล้วดูกัน ไม่รู้สไปซี่อะไรทุกอย่างคนไม่อะไร สไปซี่ สไปซี่อ่ะ แต่มีจานเล็กปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใส่ซอสยัง ไม่รู้เครื่องทำไก่ก็เป็นแบบเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์ทำไก่อ่ะ หิวหรือยัง คืออาหารเอเชีย เหมือนนั่งกินในห้องสต็อกอ่ะ แบบเหมือนเป็นรูปแบบเท่าแก่อะข้าวเสร็จแล้วออกไปช่วยเท่าแก่ข้างหน้า แล้วหลังจากไก่คืออะไรรู้ป่ะ ไม่ มันต้องมีข้าวด้วยดิซึ่งไก่แบบหรอ มันฉ่ำช้อนมากมันฉ่ำช้อนฉ่ำซอสมาก ซอส ทานมาอร่อยมาก จริงเหรอหุ่นยนต์ทำเลยเนี่ยถึงหุ่นยนต์ทำแต่ก็ยังเป็นคนหมักอยู่ดีเวอร์ อร่อย เวอร์ มันสับแอบมันโอ๊ย มันสับมันสับมากค่ะ มันสับค่ะ ทุกคนดูสภาพ น้ำมันเต็มหน้าไปหมดแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปพิพิธภัณฑ์กันละที่เราวางแผนกันจะไปกันตั้งแต่เช้า ผ่านมา3 ชั่วโมง เรายังเตะๆกันอยู่ไอ้บาส แต่นี่เดินไปอีกกิโลเดียว เจอกันที่พิพิธภัณฑ์ เจอไดโนเสาร์ เปิดเสื้อหมดเลย เอาเลยเหรอ หวัดซื้อเสื้อมาใหม่น่ารักนะ ทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่อะไรจ๊ะ Natural History Museum ค่ะ โอเค คือที่อยากมามาก พี่แพรไม่อยากมาเท่าไหร่ ที่อยากมาเพราะว่ามันมีเรื่องในมิวเซียมด้วยเคยดูปะ ในแอดมิวเซียม ที่แบบว่าตอนกลางคืนน่ะสิ่งในพิพิธภัณฑ์มันขยับได้ ใช่ ซึ่งเขาก็ถ่ายที่นี่ ใช่ คือเนี่ยก็ไม่รู้นะแต่ว่าเพื่อนบอก ถ้าข้อมูลผิดก็ฝากคอมเมนต์ไปด่าเพื่อน เพราะว่าทางเข้ามันจะมีไดโนเสาร์ว่าจะใช่ทางนี้ไหม พูดอะไร พูดว่าอะไรนะคะ เพราะทางเข้ามันจะมีไดโนเสาร์ นี่ไง อันนี้ตัวอะไรคะ แมมมอสเหรอ เหมือนปลาวาฬเลยอ่ะ ตัวอะไร อันนั้นคือแบบขี้ปลาใช่ปะ ใช่ เข้าไปกัน ตื่นเต้น เขาแค่ถาม donation เฉยๆไม่ต้อง ซึ่งถามว่า donate ไหมคะ แต่ถ้ามีหนังสืออาจจะซื้อ เราเป็นคนที่ชอบซื้อหนังสือเก็บไว้แต่ไม่อ่าน อันนี้ช้าง แต่ไม่น่าใช่แมมมอสเนาะเพราะตัวเล็ก ไม่แต่มันมีงวงนะ แล้วทำไมแล้วช้างมันไม่มีงวงเหรอ ไม่มันมีงาใหญ่ใช่ ถ้าแมมมอสมันต้องใหญ่กว่านี้ไหมที่เราเคยเห็นที่อะไรนะ เช็คอะจำได้ปะเป็นไอเซจช้าง คือเป็นช้างยุคสมัยแบบหิมะไอเอจ อ๋อ แต่ว่าแบบไม่ใช่แมมมอสแต่ก็เป็นแบบช้าง คือมันจะดิ้นได้เหรอเธอ ใช่แต่คือมันออกมาไล่คน อันนี้อะไรอะไดโนเสาร์ตัวอะไรอะ แต่ว่าแบบปลาวาฬ นี่ปลาวาฬใช่ไหมตัวใหญ่มาก เพราะว่าคนเมื่อกี้ก็พูดว่าหนึ่งแล้ว well ทุกคนลองดูว่ามันใช่เหมือนฉากในแบบในแอดมิวเซียมไหมเหรอว่าใช่ แต่มันเป็นภาค 3 นะ มันไม่ใช่ทุกภาคอะทุกภาค 1 ภาค 2 มันอยู่ที่อเมริกานะ จริงๆด้วย แต่มันใหญ่มาก สมัยก่อนปะการังมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ คือเล่าก่อนเราเห็นดาวินเซ็นเตอร์ใช่ไหมเขาเป็นบิดาของอะไรสักอย่างสิ่งมีชีวิตหรือวิทยาศาสตร์อะไรก็ไม่รู้ เขาก็บอกว่า natural selection เนี่ย จะให้เฉพาะคนที่แข็งแกร่งที่อยู่รอ
นี่คือทฤษฎีของเขา คนที่อ่อน อ่อนแอก็ตายไป แพ้ เธอพูดเป็นเล่นตัววามันตัวใหญ่ขนาดนี้จริงๆเหรอ คิดว่านะ โอ้โห อันนี้คือกระดูกของตัวที่ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม ใช่ ตัวใหญ่ ให มา ญ่ ก ขนาดนี้ได้ถ้าเราดำน้ำเราเจอวายเนี่ยคงตายได้เลยฉันกลัว เกรเวลปลาวานสีเทาเหรอ รีโน ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะ ใช่ ไอเนี้ยนี่ไง ปี 1990 เนี่ยใกล้สูญพันธุ์แต่ตอนนี้เริ่มแบบกลับมาเยอะขึ้นแล้วเหมือนคนก็น่าจะแบบ ขยายพันธุ์ คนก็น่าจะแบบอนุรักษ์และปกป้องอ่ะ คือที่ดูสารคดีอ่ะ คือวิธีการปกป้องคืออะไรรู้ปะคือเขาตัดไอเดียทิ้งเลย เพราะว่าคนน่ะนักล่าที่เขามาล่าคือเขาอยากเอาแค่ไอ้หนอกมันนอมัน แต่เขาฆ่าใช่ไหม ถ้าเขาฆ่าแล้วเพื่อเอาแค่นอ คนอนุรักษ์เขาก็เลยตัดนอทิ้งเลย เพราะว่าเขาตัดนอทิ้งปุ๊บมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องฆ่าไง พี่ดูสารคดี เขาเอาน้อง ก็มาขายพวกคนรวยแหละ พวกของสะสมอะช้างจิ๋วอะ นี่คือเขาบอกคือแบบพวกหลุดของช้าง ตัวแค่เนี้ยนะ แบบเนี้ยแล้วก็ตัวเล็กกว่าคนอีก เนี่ยเมื่อก่อนงวงอันแค่นี้เอง ดูดิ งวงอันแค่นั้นเอง เฮ้ยน่ารักอ่ะ คือมันแบบบรรพบุรุษของช้างก็จะคล้ายๆกับฮิปโปมาเขาบอกฮิปโปไลท์แล้วก็ทุกวันนี้ก็วิวัฒนาการกลายเป็นช้าง แล้วก็เหมือนแบบเป็นเซมิอควาติกเป็นแบบอารมณ์ครึ่งบกขึ้นน้ำอ่ะ เนี่ยแล้วมันก็กลายเป็น อุ๊ย วิวัฒ แล้ นาว การ แล้วทำไมอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ งาถึงมาอยู่ข้างล่างนะเหมือนหนวดอะงาเหมือนหนวด มันคือวิวัฒนาการอ่ะ แต่อันนี้ตัวใหญ่นะ4 เมตร 4 เมตร สูงกว่าคนอีก แต่ว่างาอยู่ข้างล่างตลก นี่ไงเขาบอกว่าเนี่ นี่ ย ไงเธอของจริงอะ งาอยู่ข้างล่าง งาอยู่ข้างล่างจริง นี่คือเป็นช้างที่งาอยู่ข้างล่างทุกคน ตลกอะ เขาบอกว่าเหตุผลที่มาอยู่ข้างล่างเนี่ย เพื่อสำหรับแบบพูดว่าไงอะ สตริปที สตริปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ อารมณ์แบบนั้นอ่ะแบบคว้านอย่างเงี้ย ต่อมาจากงาอยู่ข้างล่างกลายเป็นงาอยู่ข้างหน้า แล้วก็มี4 งาด้วย งาแหลม ดูดิถ่ายอันจริงให้เขาดู งาแหลม กว่าจะเป็นช้างของเราปัจจุบัน ก็จะมาเป็นช้างปัจจุบัน แล้วต่อไปในอีกสัก1 ล้านปีมันจะเป็นยังไงเธอ งาขึ้นอยู่หลัง อันนี้ยังไม่ใช่ช้างปัจจุบันนะ อันนี้ก็ยังเป็นช้างแบบที่อาศัยมา500,000 ถึงแบบ 13,000 ปี แต่ก็เหมือนปัจจุบัน ที่ผ่านมา อันนี้เริ่มเหมือนละแต่ว่างาใหญ่มาก งายาวมาก ยังแบบเป็นช่วงสมัยก่อนอยู่เลย ใช่ อันนี้40,000 ปีที่ผ่านมาดูงาดิ งาใหญ่ขนาดนี้มันไม่เจ็บคอเหรอ ก็มันแบบใช้ชีวิตลำบากมาก ฉันน่าเจ็บคอแทนเลยนะ ดูคลิปปลาวานเป็นแบบเป็นนิ้วอะใช่ไหมถึงว่าแบบวิวัฒนาการมาจากสัตว์บกขึ้นน้ำบ้างก็เลยมีนิ้ว อันเนี้ยคือการหายใจแค่ครั้งหนึ่งนะคะแบบพืดเข้าเนี่ยมนุษย์ได้แบบออกซิเจนได้แค่เนี้ยแต่วานได้ออกซิเจนเท่าเนี้ยวานก็เลยดำน้ำได้นานว่ายใต้น้ำได้นาน แต่ว่ามันตัวใหญ่กว่าเราตั้งเยอะไม่ใช่หรอ ควรจะได้เยอะกว่านี้ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ มันไม่ได้บอกว่าเราได้เท่านี้วันได้เท่านี้หมายว่าถ้าสมมติปอดของคนเรามันอันเท่านี้เราหายใจครั้งเดียวเราได้แค่นี้ของปอด แต่วานหายใจครั้งหนึ่งได้เกือบเต็มปอดของวาน อ๋อ มันไม่ได้หมายว่าเราได้เท่านี้เราได้เท่านี้แบบสัดส่วนที่หายใจได้อะ คัดออกได้ไหมเขิน can store more oxygen หายใจครั้งเดียวแม่งเต็มปอดเลยของเราเนี่ย กว่าจะเต็ม คือถ้าจะเต็มก็คือต้องหายใจเข้าแบบอย่างเดียวห้ามออกอ่ะ เคยเห็นไอ้นั้นใช่ปะ
ไอ้นั่นแหละไอ้สีขาวๆกับสีเหลืองๆที่ในหัวของปลาวาฬเนี่ยคือข้างในมันจะมีส่วนผสมอยู่2อย่างก็คือเป็นแว็กซ์กับออยล์ น้ำมันกับแว็กซ์ก็คือไอ้ดำๆเนี่ยน่าจะเป็นแว็กซ์แล้วก็มันอยู่ในออยล์คือมันใช้ในการควบคุมการว่ายว่าจะขึ้นข้างบนหรือว่าจะลงข้างล่างของปลาวาฬ จริงเหรอ ก็คือถ้ามันมีแล้วข้างล่างเนี่ยมันมีไฟเห็นปะมันมีไฟให้ความร้อนเธอจะสังเกตว่าข้างล่างมันจะร้อนกว่าข้างบนใช่ปะเพราะมันมีไฟอ่ะพอมันแว็กซ์คือมันเจอความร้อนปุ๊บอ่ะแล้วมันเห็นไหมพอมันลงมาจุ๊บมันเจอความร้อนมันก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วพอมันเนี่ยเห็นปะมันเจอความร้อนมันจะขึ้นไปข้างบนเห็นไหมมันจะขึ้นมาละแล้วพอมันอยู่ข้างบนปุ๊บมันอยู่ไกลไฟใช่ปะมันก็จะเย็นใช่ปะพอมันเย็นปุ๊บมันก็จะตกลงมาข้างล่าง อันนี้คือวิธีแล้วก็คือตัวปลาวาฬเนี่ยมันสามารถควบคุมความร้อนของไอตัวแว็กกับออยล์ตัวนี้ได้มันก็เป็นการขึ้นจะขึ้นจะลงถ้าจะขึ้นปุ๊บเราก็แบบให้อุณหภูมิในร่างกายเราเยอะขึ้นแล้วมันก็จะลอยขึ้นถ้าอยากลงก็ให้อุณหภูมิร่างกายเรามันน้อยลงแล้วมันก็จะลอยลงไปข้างล่าง เลยอ่ะ เมื่อกี้อันนี้เขาเรียกว่าสเปิร์มเวลอันนี้คืออะไรอ่ะปลาวาฬทุทีเหรอ ภาษาไทยไม่น่าใช่ชื่อนี้นะ มีแต่คนนิสัยแย่ๆแบบเนี้ยกลับมาแล้ว อันนี้คือขนาดเท่าตัวจริงนะทุกคนและนี่ก็คือรูปปั้นของอาจารย์ดาวิน หรอ ชาร์ลส์ดาวินความตลกก็คือคนที่ก่อตั้งมิวเซียมวันเนี้ยตอนแรกรูปปั้นเขาอยู่ตรงนี้นะมีคนมาเล่าแล้วเหมือน เขาไม่ดังเท่าชาร์ลส์ดาวินเขาเลยเอารูปปั้นคนที่ก่อตั้งออก อ๋อคือโอเว่นใช่ปะ ใช่เอาคนนี้มาแทน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงจุด ชมวิว บนสุดตรงนู้นน่าจะถ่ายรูปสวยที่สุด คือดาวินตอนอายุ60 ปีอะเขาได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือแบบเป็นหนังสือแบบสปีชีส์ที่เราทุกคนอ่านวันเนี้ยแต่เล่มแรกอะเขาเขียนไว้ว่าเขาเชื่อว่าวาฬอะมาจากหมีสีดำ จริงไหม เนี่ยก็เขาเขียนไว้อะ ก็หมายถึงว่าเป็นเรื่องจริงไหม ก็ไม่รู้มันคือวิวัฒนาการอะไม่รู้ว่า มีสีด แบล็คแบร์ ำคืออันนี้คือรากไม้เหรอ ข้างหน้าเราเนี่ย ใช่เขาบอกคือต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุด ในโลกนี้ ใช่แล้วเป็นฟอสซิลเขาก็เลยมา อ๋อ ไว้ที่นี่ เป็นฟอสซิลเหรอมันใหญ่มากแล้วก็ตัวต้นมันจะสูงขนาดไหนอะมันมีอายุกี่ปีอะ มันดูปีได้จากโบกรู้ป่ะ ใช่ อันนี้มองถึงโบกไม่ค่อยชัดอะ 1,333 ปี ต้นไม้ต้นนี้หมายถึงว่ามีอายุ 1,333 ปี จริงๆอาจจะอายุได้แก่กว่านี้จะไปตัดมาก่อนไง ไม่เนี่ยเขาบอกว่ามัน fail at age ก็คือว่ามันแก่ตายตอนปี 1891 ตู้เชฟ ข้างในเก็บอะไรไว้เอ่ย ดูดิดูประตูดิ ปี 21 อ่ะเขาอ่านว่าไงเบอร์แล้วอ่ะ 2021 2021 มีอุกกาบาตอะตกที่อังกฤษใช่ปะแล้วแบบทางมิวเซียมเขาก็เลยประกาศไปก็ไม่นานมานี้เองนะ มันมีอุกกาบาตด้วย ใช่ ตกที่อังกฤษแล้วก็ทางมิวเซียมก็ประกาศไปว่าเนี่ยให้ทุกคนช่วยหาก้อนหินสีดำที่ตกมาจากอุกกาบาตหน่อย เราก็เจอจริงเราอยู่ในห้องนี้ ไหนอะ ข้างหน้าเธอแล้วเป็นหินที่แบบหายากมากๆด้วยอ่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโซลาร์ซิสเต็มของเรามากขึ้น คงเป็นแร่ธาตุที่หาแบบไม่ได้ในโลกดูดิแล้วก็ยังมีคนที่หาเจอนะ เก่งมาก
นี้วาร์ปมาอยู่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แล้วนะครับทักทายผู้ชมหน่อย แล้วมีคนลืมเอาสายชาร์จมาอย่าตีหัว ไปได้กันไหมไปได้กันไหม ไม่ไป อันแรกเราจะพาไปดูนี่เกี่ยวกับพลังงานที่โลกเราใช้สมัยก่อน รู้ไหมว่าประเทศอังกฤษอะทำไมถึงเจริญกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาทำไมถึงครองโลกได้เยอะขนาดนั้นนะ มีทรัพยากร เพราะว่าอังกฤษปฏิวัติอะไรปฏิวัติอุตสาหกรรมก่อนเป็นประเทศแรกทำให้แบบเจริญแบบก้าวกระโดดมากๆก็คือตั้งแต่ก่อนปี 1,700 เนี่ยไอ้มนุษย์เราเนี่ยยังใช้สัตว์หรือว่ายังใช้คนในการหมุนแบบใบพัดอยู่อะเวลาจะสร้างพลังงานอะไรอย่างเงี้ยจนประมาณปี 1,700 เป็นต้นไปเนี่ยก็เริ่มมีคนแบบคิดว่าเอ้ยจริงๆเราก็แบบต้มน้ำไม่เดือดแล้วมันก็จะเป็นสตรีมใช่ปะแล้วก็เป็นออยสตรีมนะเป็นหมุนใบพัดอันนี้คือการเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรมของประเทศอังกฤษแล้วก็ของโลกก็ทำให้แบบมันประเทศอังกฤษเนี่ยถึงก้าวกระโดดแล้วแบบพัฒนากว่าที่อื่นเขาอะก็เลยแบบครองไปแบบครึ่งโลกเลยที่ต้มน้ำมาทุกคนแล้วก็เห็นท่อข้างบนนั้นใช่ปะก็คือข้างล่างอะเขาก็จะจุดไฟใช่ไหมเราก็จะต้มน้ำที่อยู่ในตัวเนี้ยหม้อเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีไอ้น้ำที่พุ่งออกไปจากท่อที่อยู่ข้างบนแล้วเราไปดูฝั่งนู้นกันเห็นป่ะทุกคนถ้าเราเดาไม่ผิดนะไอ้ท่อตรงเนี้ยมันก็คือท่อที่ไอ้น้ำอะจากไอ้ตัวที่ต้มน้ำเมื่อกี้มันไหลออกมาใช่ไหมแล้วพอมันไหลออกมาปุ๊บนี่มันก็มีตัวนี้มันก็คล้ายๆกับลูกสูบเครื่องยนต์ใช่ป่ะไอ้น้ำมันก็จะดันลูกสูบให้มันขึ้นแล้วพอแบบไอ้น้ำมันหมดมันก็ลงมาใช่ไหมมันก็เกิดการแบบดึงขึ้นดึงลงแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะไปหมุนสายพานที่อยู่ตรงเนี้ยอันนี้คือแบบของจริงปะเนี่ยดูเครื่องยนต์จรวดทุกคนดูเครื่องยนต์จรวดใหญ่มาก70 กว่าปีที่แล้วซับซ้อนขนาดนี้เลยเหรอมันก็ไม่ได้แบบนานนะเป็น10 กว่าปีที่แล้วอะ อันนี้คือของจริงเลยใช่ปะ คิดว่านะ แล้วมันไม่ได้มีอันเดียวหรือเปล่าเธอนี่ไงมีอันเดียวเครื่องยนต์เจน1966อันนี้คุ้นๆแต่ว่าน่าจะเป็นของจำลองปะไอที่นิวอัร์มสตรองปะ อะไรอะ ไอที่นิวอัร์มสตรองนั่งลงดวงจันทร์ไงแต่ว่าน่าจะเป็นจำลอง คงไม่เอา ของจริงพี่ว่านิวอาร์มสตรองนี่ก็เป็นแบบ living proof ว่าอะไร อะไร ลองถ่ายเขาเป็น living proof ของอะไร living proof of human innovation ไม่ใช่ of intelligence ไม่ใช่ of อะไร คือมีคน 12 คนไปกับเขาในวันนั้น แต่ว่าคือคนตายหมดใช่ปะ แต่ว่าไม่มีใครเคยจำคนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4เขาจำแค่คนแรกที่เหยียบเขาลง นี่ก็ตั้งใจแบบตอบมาก ที่ 2 โลกไม่จำ นี่ก็นึกว่าแบบเอาคนอื่นตายหมดตกใจ ไม่รู้จักไหมว่ามีใครบ้างที่เหยียบเท้าลงดวงจันทร์คนที่ 2 ไม่รู้ฉันรู้จักแค่นิวอัพสตาร์ Use on final test mission before อันนี้คือตอนที่เขาแลนด์เป็นโฮม This is the test Hi. they are making the modern คือ world. นี่คือเครื่องที่เขาขึ้นไปแลนด์เป็นอย่างนี้หรอ ไม่ใช่ คืออันนี้คือเครื่องที่ตอนที่เขาขึ้นไปอะเขาขึ้นไปเป็นล็อกเก็ตแบบนี้ใช่ปะแล้วเขาก็ขึ้นไปแล้วเขาก็จะไปโคจรเป็นแบบเป็นแซตเทอร์ไลท์อะไปโคจรอยู่บนโลกแล้วตอนนี้เขาจะลงมาเขาก็แบบมันจะเป็นก้อนกลมอย่างเงี้ยแล้วก็ลงมาที่มันดำเนี่ยเพราะว่ามันโดนชั้นบรรยากาศเผาไหม้ใช่ปะแต่พอมันใกล้ๆถึงปุ๊บมันก็จะ To explore. ไอ้นั่นอะมานี่ In recent decades, a variety of earth นะพอใกล้ๆถึงมันก็จะมีร่มชูชีพเด้งออกมา แล้วมันก็จะลอยวิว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 ตกลงมา แต่ที่มันดำนะเพราะว่ามันโดนเผามันบรรยากาศเผาไหม้ของจริงที่เขาลงมาไม่ที่เขาลงมา แล้วอันนี้คือร่มข้างบนนี่เห็นปะมองไปข้างบนเป็นร่ม ใหญ่มาก อันนี้ที่เขาแบบ
ลงมาจากชั้นบรรยากาศถ้าดูสีดำนี่ก็คือโดนเผาไหม้อันนี้ของจริงเลยปะเนี่ย คิดว่านะโอ้ว่าแบบน่ารักอะรถอ้วนอะดูอ้วนอะ โอ้สีแดงคันนี้ฉันไม่ชอบนะฉันชอบรถคลาสสิกแบบนี้จังเลยนี่ห้องอะไรอ่ะฮีโน่โอ้ฮีโน่นี่คือรถยี่ห้อรถบรรทุกปัจจุบันนี้ปะโอ้อยู่มานานนะเนี่ยตั้งแต่ปีอะไรแล้ว1965เธอรถญี่ปุ่น ใช่ตั้งแต่ปี 1965 ยี่ห้อฮีโน่สมัยนี้ยังเห็นนะยี่ห้อเนี้ยแต่ส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกมากกว่า ดูดียังป้ายทะเบียนเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่เลย เครื่องเจ็ตมินด้วยเธอเป็นเครื่องยนต์แบบที่ใช้ในการบินของเครื่องบินสมัยเนี้ย การบินพาณิชย์ใช่ปะ ทุกการบินเนี่ยเครื่องเจ็ตน่าจะคิดค้นครั้งแรกแบบหลังจากสงครามโลกครั้งที่2อ่ะเพราะตอนสงครามโลกครั้งที่2เป็นเครื่องบินใบพัดกันอยู่เลยแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเครื่องบินเจ็ตอันนี้แบบเครื่องบินลำแรกๆของโลกเลยปะเนี่ยเธอดูดิยังแบบใช้เป็นไม้อยู่เลยอ่ะ ใช่ ขึ้นไปข้างบน เขาฉลาดเป็นขนาดนั้น ปักขึ้นมาข้างบน อยากเห็นใกล้ๆดูดิอันนั้นเรือปะเนี่ยเธอเรือ เรือบิน มันเหมือนแบบเป็นเครื่องบินที่จอดเป็นเครื่องบินที่จอดบนน้ำได้อะเธอมันน่าจะเป็นแค่เรือ เพราะว่าอันนี้ใบพัดมันหมุน เรือ าเองเนี่ย ใช่แล้วแทนที่จะหมุนในน้ำก็มาหมุนข้างบนอ่ะ เพราะมันไม่มีปีกมันไม่น่าจะบินได้นะ ได้มาเห็นเครื่องบินยุคแรกๆกับตาเลย เนี่ยปี 1919 เขาสร้างเครื่องบินแบบเป็นเครื่องบินลำแรกที่แบบว่าบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้ที่แบบโดยไม่ต้องพัก ก็คือเครื่องบินลำนี้นี่เอง เก่งมาก เป็นลำแรกเลย ดูความคอมเพล็กซิตี้ของมันมันดูแบบ ม มันดูแบบอะไรแบบไม่น่าไว้ใจอ่ะแต่มันทำได้นะ อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์แบบยุคก่อนดูดิ มันแบบไม่เหมือนเฮลิคอปเตอร์สมัยนี้นะเพราะแบบคือลำตัวเครื่องบินมันเหมือนเครื่องบินปกติอะแต่มันมีปีกข้างบนใบพัดข้างบน แต่อันนี้แต่สมัยเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ทรงแบบนี้ใช่ป่ะเหมือนแมงปออะ ใช่ ทรงแมงปอแต่อันนี้เมื่อก่อนจะเป็นทรงแบบเนี้ยเครื่องบินทิ้งระเบิด ปี 1944 คนขับนั่งตรงไหนอะเป็นโดนเหรอ โดนลำแรกเหรอ แล้วก็บรรจุก้อนระเบิดไว้ในนี้ใช่ไหมก้อนแดง เธอมันเป็น pilotless aircraft เอาแล้วมันควบคุมยังไงอะ ๆปีแม่ปี1944นะคิดได้ขนาดเนี้ย เอาแล้วมันควบคุมยังไงอะมันไม่น่าจะแบบควบคุมได้แบบเหมือนโดนสมัยนี้ปะงงอะหรือว่ามันแบบว่าเป็นแบบคามิคาเซ่พอถึงจุดหมายปุ๊บมันก็ทิ้งระเบิดเลย แล้วก็ตั้งว่าโปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ คิดว่านั้นเป็นไปได้ หลังจากนั้นเครื่องบินก็ตกไปเลยอย่างเงี้ยใช่ปะไม่ได้บินกลับอะแต่ว่าลำนี้มันไม่เคยบินไปไหนใช่ปะมันเลยอยู่สภาพนี้ได้อะทุกคนเรารู้แล้วเครื่องบินลำเนี้ยมันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดใช่ปะเราทุกคนลองดู มันไม่มีคนขับนะเว้ยอันนี้เราเรียกได้ว่าเป็นโดรนแบบลำแรกๆของโลกนี้ได้เลยว่าแต่มันไม่ได้แบบบังคับระยะไกลนะมันแบบว่ามันเหมือนตั้งโปรแกรมล่วงหน้า โดยใช้แบบ magnetic compass ก็คือเข็มทิศใช่ปะเข็มทิศแล้วก็แบบเป็นออโต้ไพลอตแล้วก็คือตั้งไว้ล่วงหน้าเลยว่าบินไปตรงเนี้ย 1,000 กิโลแล้วทิ้งระเบิดตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะตกเลยนี่คือปี 1944 นะ ใช่ก็สงครามโลกครั้งที่ 2ปะ คือแบบมนุษย์นี่พอจะสรรหาอะไรมาสงครามเนี่ยคิดได้หมดเลย คิดได้ทุกอย่าง ยืนทันจำผิดอ่ะเราชอบลำนี้ที่สุดเลยไม่หวานแบบเหนื่อยมากจะปิดแล้วค่ะเขาประกาศแล้ว แต่แบบสมบุกสมบันมากอะเครื่องบินทิ้งระเบิดอะ พาพี่ไปอ่านลำนี้หน่อยคำสุดท้ายลำเนี้ย
เครื่องบินเจ็ตปี 1960 หลังจากจบสงครามโลกแล้วมั้งความเร็ว 1,143 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 0.92 มันเร็วมาก จำได้ไหม1 มาร์คคือ1 มาร์คเท่ากับว่าอะไร เคยบอกในตอนดูท็อปกัน ลืมอ่ะ อันนี้คือ 0.92 มาร์ค 10 10อะไร 10มาร์ก ไม่ 9มาร์ก ไม่ อันนี้ 0.92 มาร์คคืออะไร ไม่รู้ 1 มาร์คเท่ากับ1ความเร็วเสียง แสงหรือเสียง เสียง แสดงว่าอันนี้ขับได้ความเร็วแบบ90% ของความเร็วเสียง92%ของความเร็วเสีย คื ง อความเสียงมันเร็วมากนะ เราพูดปุ๊บคนฟังได้ ใช่ ยินอะ แต่เครื่องบินสมัยเนี้ยมันแบบไปไกลกว่าความเร็วเสียง เร็วกว่าความเร็วเสียงเยอะแล้วนะอ่ะพิพิธภัณฑ์ปิดละ นี่สนุกอ่ะ ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่สนุกเพราะตัวเองไม่ค่อยแบบ อิน คือ เหร พี่ อ แพงอะชอบเรื่องสงครามอยู่แล้วไงแต่เนี่ยไม่เข้าใจพอมาเห็นว่าแบบว่านี่มันคือเครื่องบินที่แบบ อินใช่ปะ ตอนนี้เรากำลังเถียงกับพี่แพงอยู่ว่าเราจะกินอาหารจีนหรืออาหารญี่ปุ่น ซึ่งแน่ๆเลยเราจะกินอาหารจีนแล้วรอชิมดูมัน อยากลองกินเปิดใจกินอาหารจีน เมื่อวานก็กินแล้วไง วันนี้กินอีก แต่มันมีเมนูอื่นไงมันจะมีเมนูอื่นที่แบบ กินอะไรอ่ะใช่ให้แค่จะมาดูหันให้เขาทุกคนดูโคมคือเขาผ่านตุจีนไปได้นานแล้ว แต่ก็ยังคงซิกว่าใช้กันอยู่เพราะว่าเราอยากกินติ่มซำไม่ใช่หรอ จะแพงกับ ร้านนี้แพงไปถ้าร้านนังจ๋า ได้แล้วค่ะหลังจากยืนเถียงกัน มาครึ่งชั่วโมง สรุปแล้วก็ไปกินร้านอาหารจีนตอนแรกคุณแม่อยากกินติ่มซำแล้วก็เปลี่ยนใจ อ้าวนี่ไงร้านเรากินเมื่อวานดูคิวทุกคน คนก็ยังเยอะนะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าตอนที่เราออกมาเมื่อวานคำถามคืออะไรรู้ป่ะ ไม่มีใครรู้หรอก You watch ไก่ที่เหลือ เลือกไปเลือกมาทำไมเราเจอร้านแบบจะดูดีเราไม่ถูกเลย ตอนแรกแบบเราก็ไม่เอาพลาไปดูดีนะ มันดูเหมือนมันราคา แต่ร้านนี้มีสวิตชาร์จ 12%เมื่อวานก็มี 10%เสี่ยวหลงเปาเฮ้ยเขามีรูปเพลร้านนี้สบาย สั่งอะไรมาฮะคุณโอปอ สั่งสรุปคิดว่าสั่งเหมือนเมื่อวานคือเป็นคนชอบอะไรพริกเยอะๆแล้วแบบเอ้ยรูปมันพริกเยอะแล้ว ยังเลยสั่งกระดูกหมูในซุปเสร็จใช่ไหม ใช่ แล้วก็ ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดไข่แล้วก็เอาเกี๊ยวน้ำ ใช่ ให้ดูกันว่าวันนี้จะเหมือนเมื่อวานนี้แบบเพอร์เฟกต์มากแต่ว่าแบตหมดผ่านไหมทุกคนไม่เหมือนคากิปะคากิผัดซอสเสฉวนอิตากิมัสทีนี้อะไรนะครับ เมนูนี้ไม่แนะนำให้สั่งตอนมาเดทกันนะผ่านการเดทกันมาแล้ว10 รอบแบบว่าจะสั่งได้ถ้าเดทแรกนี่คือเดทล่มแน่นอน คือเราอยากกินอันนี้มานานมาก ขนมไส้ถั่วแดงซื้อมา2 เท้าก้อนเท่าขี้หมาเลยก้อนใหญ่ตกใจ เย่แล้วตอนนี้เราจะไปไหนคะ ไปเวมบลีย์ครับผม สนามฟุตบอลนะฮะ พาคุณแพงไป ตาม enjoy ฝัน UCL รอบไฟนอลถามว่าเรามีตั๋วไหมก็ไม่ เมื่อกี้ลองเช็คเว็บบริเซลตั๋วประมาณ 5,000 พาวน์ต่อ แสน 1 ใบ 200,000 กว่าบาทนัดชิงเรียวมาดริดกับนู่นมีตังค์ซื้อหรอกเราเอาไปชมบรรยากาศหน้าสนามก็พอเนาะเดี๋ยวถึง
เนี่ยแต่ว่าเตะแล้วนะอีก5 นาทีตอนนี้ทุ่ม 55บอลเตะ2 ทุ่ม ไปถึงคนนี้โอ้โห ไปถึงก็แบบไปดูรอบสนามว่าแบบฉันเชื่อว่ามันต้องมีคนที่เข้าสนามไม่ได้เยอะแล้วเขาอาจจะแบบนั่งดูอยู่หน้าสนามเขาอาจจะแบบมีแบบมอนิเตอร์ให้อะไรเงี้ยมีทีวีเราถ้ามันมีอย่างนั้นจริงๆเราก็จะไปยืนดูสักแป๊บนึงแล้วก็ค่อยกลับบ้าน เราจะไม่กลับตอนบอลเลิกเพราะว่า 90,000 คนทุกคนระหว่างที่คุณโอปอล์กำลังเอนจอยกับขนมไส้ตัวเด็กเกิดอะไรขึ้นนะฮะ มันล้วงกระเป๋าฉันน่ะแล้วคือฉันก็เอ็นตัวไปเพราะเสื้อโค้ทพี่แพมครับใช่ปะแต่ทีเนี้ยฉันก็เห็นได้นะว่าเป็นใครแต่ฉันก็ไม่กล้าด่าเขาแต่ว่ามีเรื่อง แต่คือในกระเป๋าโค้ทเรามีอะไรคะเครื่องบิน เป็นโมเดลเครื่องบิน ถ้าหายนี่แบบถ้าหายนี่ร้องไห้ทุกคนเนี่ยคือเขาล้วงไปแล้วเขาเจออันเนี้ยแล้วเขาก็ดึงขึ้นไปแล้วมันปีกมันคงไปติดเสื้อ ก็คือตัวเราอะเอ็นไปแล้วเว้ยแล้วก็แบบอะไรวะทำไม มันคงแบบปีกมันคง ใรดึเอาไว้ ไปติดเสื้อแล้วก็แบบมันก็ดึงคุณโอปอล์ไปด้วยแล้วเขาก็เลยปล่อยเครื่องบินของเรา เราก็จิกตาใส่กันแบบเนี้ย เครื่องบินอะไรเป็นรถขโมย โทรศัพท์ฉันเนี่ยเกือบโดนขโมยเนี่ยเครื่องบินเขาไม่ได้ตั้งใจจะขโมยเครื่องบิ เขา น อยาก We got a 4-5 fighting deadline. ตอนนี้เราอยู่รถไฟฟ้าใต้ดินนะกำลังจะไปสนามเวมบลีย์เสียงดังมากไว้เจอกันที่นู่นอีกทีนึงแล้วกัน เราจะรักษาเครื่องบินเท่าชีวิต ออกมาจากโซนลอนดอนครั้งแรกนะตอนนี้อยู่โซน3แล้วมั้งเวมบลีย์เป็นโซนเวมบลีย์คือโซน4คนเรามาถึงแล้วหมดพลังไหมแย่เลยไม่มี เนี่ยส่วนพลังมากแบบจะ3 ทุ่มแล้วเราเลยเหนื่อย โอ้โหดูดิเป็นไงทางเข้า เก็บโทรศัพท์ไว้ดีๆนะ ทุกคน นี่คือความฝันของชายไทยทุกคน มั่นใจได้อย่างไร เขาเขียนเป็นภาษาเยอรมันว่า no street drinking allowed the stadiums เขียนแบบเจาะจงเลยว่า คือคนจะแบบฉันไม่เข้าใจที่เธอเขียนไม่ได้แล้วอะ ทุกคนลงมาใกล้สุดได้แค่นี้ เราไม่ได้ยินเสียงอะไร ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่ได้แบบ คือข้างนอกเขาไม่ได้มีทีวีจอยักษ์อะไรเหมือนแบบบ้านเราเวลามีบอลเตะแล้วแบบเขาจะเอาทีวีจอยักษ์มาตั้งข้างนอกเพราะว่าคนมันเข้าไปไม่พอไงสนามราชมังอ่ะดูดิเข้าไปไม่ได้ละติดตำรวจแล้วนี่คือใกล้สุดที่เราเข้ามาในสนามคือใกล้ที่สุดที่เราเข้ามาได้แล้วของสนามเวมบลีย์ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยทุกคนคือทีมบรูเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยมันขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่แบบว่าเชียร์เสียงดังมากนะตีกลองร้องเพลงนะแต่ว่าเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอยู่หน้าสนามแล้วเสียใจไม่ได้บรรยากาศอะไรเลย ไม่เป็นไรเง ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าซื้อตั๋วแล้วก็ไปดู ไม่เป็นไรเพราะว่าอีก2 อาทิตย์เรามีตั๋วสเปนกับโครเอเชียฟุตบอลยูโร 2024 จัดที่เบอร์ลินเยอรมันเป็นเจ้าภาพแบบเราจะพาไปข้างในในรอบนั้นนะแต่รอบเนี้ยเราพามาชมบรรยากาศหน้าสนามได้แค่เนี้ยเดี๋ยวก็คงกลับว่าแหละเพราะมันไม่มีอะไรเลยจริงไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะตำรวจโดนไล่ตำรวจเขาไล่ไม่มีอะไรตำรวจเขาไล่เพราะคนแบบไปจ่อตรงนั้นเกินไปไง ไม่ว่าจะตายแล้วตะเกียบ ไปดีกว่าไม่ปลอดภัยคุณโอปอมีอะไรคุณโอปอหนีไม่ทัน กลัว คือเขาไม่ให้เราเข้าไปอยู่ใกล้ตรงประตูทางเข้าอ่ะทุกคนตำรวจเขาก็แบบไล่ทุกคนมา ทำไมอ่ะว่าแค่มันอยู่ตรงแถวนั้นเองทำอะไร แล้ อ่ะ วถ้าเรามีบัตรเนี่ยแล้วเรามาตอนเนี้ย เราคือทุกคนที่กลับ อยู่ทำมานี่ เราทุกคนเห็นเหมือนหนังซอมบี้เราทุกคนวิ่งกันแบบนั้นอ่ะแล้วก่อนหน้านั้นหมาก็เห่าก็เลยแบบใครพบยาบ้าบ้างหรืออะไรบ้าง
ก็ไปเถอะกลับบ้านเถอะเขาไม่ให้เราดู ฉันนั่งรถไฟมานะ ไม่เป็นไรเราเขาไม่ให้เราดูทุกคนกลับบ้านเถอะเห็นว่าตำรวจเสื้อสีเหลืองเขาพยายามดันคนออกมาเรื่อยๆเขาหยุดแล้วเธอตำรวจอะ แล้วตอนแรกเขาบอกมูฟเราก็คงไม่ฟังเขากันมั้งเขาก็เลยแบบ มันเพื่อความปลอดภัยไงเธอ เราเข้าใจเขาอะเขาทำตามหน้าที่แหละ ถ้าอยู่ดีคนมันกูเข้าไปไง เออ เขาจะเอาไม่อยู่ไงแต่อย่างเงี้ยถ้าอยู่ดีกูเข้าไปมันก็ยังแบบอยู่ห่างทางเข้าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์อย่างที่บอกสเปนกับไม่เน โอ้ยสเปนกับโครเอเชียเรามีบัตรเราจะได้เข้าไปดูข้างในแข่งที่เบอร์ลินสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้เสียค่าตั๋วรถไฟฟรีไม่เป็นไรได้มา ออกนอกเมือง so close but yet so far ตลกดีอันนี้ประสบการณ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของพี่เลยนะเราก็เป็นนัดชิง ปวดหัวเลย คุณโอปอล์ ไม่กลับแล้วเพราะว่าเพิ่งมาเห็นว่า คุณโอปอล์เขาไม่รู้จักเวมบลีย์นะทุกคนเดี๋ยวเราก็ไม่ได้รู้ลึกหรอกแต่ก็จะเล่าให้เขาฟังคร่าวๆคือมันก็คือเป็นสนามที่แบบใหญ่ที่สุดในอังกฤษนะคือมันมาจัดมโหรสพอะไรที่เนี่ยทุกอย่างดู บริตนี่บิยอนเซ่ กรีนเดย์คือเฟรดดี้เมอร์คิวรีควีนไมเคิลแจ็คสันก็คือมาเล่นที่นี่ คือตอนโอลิมปิกอะเธอมาจุดคบเพลิงไฟอะก็มาจุดที่นี่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดปีเนี่ย2022โอลิมปิกเขาก็แบบมาที่นี่ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบเวมบลีย์แบบนี้มาตั้งแต่แรกนะคือเขาทุบแล้วเขาสร้างใหม่ แต่มันก็สร้างที่เดิมในรูปเนี่ยคือสนามเก่ามั้งแล้วเขาก็ทุบแล้วก็สร้างเห็นว่ามันไม่เหมือนกันใช่ไหมเขาก็ทุบแล้วก็สร้างใหม่นี่ไง2007เขาสร้างใหม่มันมีแบบหลายอย่างเกิดขึ้นแบบเป็นประวัติศาสตร์ของที่นี่มากอะคือเราอะเคยดูแบบว่าควีนทำแบบ เล่นใช่ปะไลฟ์เอ็ดที่นี่คือที่นี่อะ เคยดูนี่คือดูใน YouTube แล้ว และอังกฤษเคยชนะบอลโลกครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวที่สนามแห่งนี้ โอ้โห ปี 1966 โอ้โหนานมากชอบที่มันแบบเก็บทุกอย่างไว้หมดเลยอ่ะRolling Stone ดูดิตั้งแต่ปี 1948เขาก็เคยโฮสต์โอลิมปิกที่นี่นะเขาได้อินสไปร์มาจากไอเฟลทาวเวอร์อินสไปร์คือจะต้องสร้างให้ใหญ่กว่าหรอ After seeing the newly built Eiffel Tower in Paris wants to build a bigger one ก็คือ โอเคแต่มันมาเทียบกันได้ยังไงอ่ะมันสนามบอลกับเป็นคนละอย่างก็คือสร้างปี 1923 ตอนนี้พักครึ่งนะสกอร์ตอนนี้คือ 0-0 เรอัลมาดริดมาจากสเปนบรูเซียดอร์ทมุนด์มาจากเยอรมันเธอคิดว่าทีมไหนจะชนะเยอรมันอยู่แล้วฉันรูท for เยอรมันแต่ว่าสเปนชนะมาพนันกันเรื่องอะไรพนันกันด้วย จ่ายค่าเบียร์ถ้าพี่ชนะน้องเลี้ยงเบียร์ไว้1 แก้วเย็นนี้ถ้าพี่แพ้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เลี้ยงขนมโอเคปะดิวแต่ใจจริงก็อยากให้บรูเซียดอร์ทมุนด์ชนะนะเพราะว่าแบบชอบเป็นการส่วนตัวแต่ไม่เคยไปนะเพราะว่าอาศัยอยู่เยอรมนีไม่เกี่ยวแต่แบบชอบบรูเซียดอร์ทมุนด์มาตั้งแต่เข้าชิงกับบาเยิร์นปี10 กว่าปีที่แล้วแต่ก็แพ้คือมันเป็นเชียร์เขาเรียกว่าอะไรเชียร์ม้าลองอ่ะมันสนุกกว่ามันแบบมันลุ้นแล้วเราใจช่วยอ่ะโอเคเรากลับเข้าเมืองกันดีกว่าบ๊ายบายเดนบี้พาร์คประสบการณ์ครั้งแรกและงงไปตลอดชีวิตแพ้ เดี๋ยวจ่ายเองมาเลชนะ 2-0 นะทุกคนตอนนี้บอลจบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคนก็จะแห่จากสนามมานั่งกินเบียร์กันแถวนี้แล้วเดี๋ยวเรารีบเพ่นกับโรงแรมเรือมีคนแถวนี้โดนตรวจบัตรด้วยเขาบอกว่าหน้าYou look too young นี่ต้องวิ่งกลับไปเอาบัตรมาให้แล้วก็นั่งจกขนมปังถั่วแดงกินสภาพโอเค
ตอนนี้จบแค่นี้แหละครับทุกคนพรุ่งนี้เราจะกลับเยอรมันละ แต่พรุ่งนี้จะไป King's Cross King's Cross มีอะไร King's Cross ใช้เวลาที่9 เสร็จ3 นาที ถ้าเราตื่นสายอีกก็ไม่มีเวลาละ ถ้าเราตื่นสายอย่างวันนี้ออกบ้าน11 โมงเนี่ยก็ ไม่ได้ King's Cross แล้วก็ แต่ถ้าเราตื่นเช้าเราก็อาจจะมีเวลาไปเที่ยวที่อื่นแต่ดูอารมณ์หมดแล้วกันไม่อยากฝืนตัวเอง เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ เป็นไงบ้าง แบบมันแป๊บเดียวมากความตื่นเต้นที่มีทั้งหมด ไปดูรูปเราเท่าไหร่อ่ะ รูปราคาใบละ15 2 รูป 20 3 4 รูป 25เราเอาใบเดียวพอ ไป นะ เดิมพอค่ะ ให้ทุกคนดูรูปเราตอนแรกก็คือแบบกะว่าจะไม่เอานะ แต่ก็เอาละ ขนาดนี้ละ อยากได้นะ อะไรหรอ ที่คาดผมแบบ น่ารักนะ แต่อยากได้ของพี่มาอยากได้เซนทิลินหรือกริฟฟินดอร์หรือ กีฟินดอร์ก็ได้ค่ะฉันรู้ว่าเธออยากได้กีฟินดอร์ ที่ไหนอะของกริฟ ข้างหลัง น่ารักอะแบบคือหน้าหนาวเยอะไหมมันเยอะอยู่แล้วไง ลงมาดิเป็นไง น่ารักปะ น่ารัก ได้ปะ ยังไม่ได้ แต่ไม่ชอบสีอะ อยากเห็นกระจกจังเลยมีกระจกปะน่ารักมากอ่ะ มันใช้ได้จริงด้วยนะ เสื้อของสเนปเสื้อสเนปเอาไหมนี่ไงเฮอร์มินี่กรนเจอร์